กำหนดสิ่งเล็กๆที่คุณตั้งใจจะทำตัวอย่างเช่นเมื่อเราต้องการที่จะอ่านหนังสือทุกๆวันละ45นาทีหากคุณมองว่านั่นเป็นระยะเวลาที่มากเกินไปไม่สามารถจัดสรรเวลาได้สุดท้ายความตั้งใจนั้นอาจจะถูกล้มเลิกไปดังนั้นลองเปลี่ยนมาเป็นการอ่านหนังสือเพียง1 ย่อหน้าหรือ1 หน้าในทุกๆคืนจะทำให้เรามีโอกาสในการบรรลุเป้าหมายเล็กๆที่กำหนดไว้ได้ง่ายขึ้นมันทำอย่างสม่ำเสมอประโยชน์ของนิสัยเล็กๆที่เรากำลังจะสร้างจะเกิดขึ้นได้ดีเมื่อเราใส่ความตั้งใจไปในทุกๆวันทำจนกลายเป็นเรื่องปกติสามารถทำได้โดยไม่รัก